สดีค่ะเจอกันใน Pet Simulator อีกแล้วนะคะหลังจากคลิปที่แล้วนะคะที่เราไปซื้อสัตว์เลี้ยงฮาร์ดคอร์กันเพื่อมาพิชิตโลกฮาร์ดคอร์กันนะคะตอนนี้เราผ่านด่านที่ 3 ของโลก Pixel World มาเรียบร้อยแล้วค่ะและด่านสุดท้ายนะคะก็คือ 1,000 บิลเลียนค่ะทุกคนซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่ามันเยอะมากจริงๆนะคะเราก็เลยไปซื้อสัตว์เลี้ยงฮาร์ดคอร์มาเพิ่มค่ะนี่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะแล้วก็ไปเปลี่ยนสกิลมาเรียบร้อยนะคะเป็นเรนโบว์คอยค่ะดีที่ได้มาในราคาค่อนข้างถูกนะคะแต่ว่าเจมเราก็หายไปเยอะมากเหมือนกันค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราก็เลยจะไปหาเจมเพิ่มกันนะคะซึ่งวิธีการหาเจมเพิ่มของเราก็เหมือนเคยนะคะทุกคนนี่เลยแพ็คใหม่ที่มาจากอัปเดตครั้งที่แล้วนะคะ Exclusive Neon X นะคะทุกคนนี่มีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะคะแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่มาให้2ตัวแถมยังมีตัวไททานิกด้วยนะตัวนี้นะคะตอนนี้ราคาใบหนึ่งเนี่ยขายกันได้ที่ 17-15 บิลเลียนเลยนะคะทุกคนเราก็เลยคิดว่าจะซื้อแพ็คนี้มาขายกันค่ะแล้วก็อาจจะซื้อสัตว์เลี้ยงเพิ่มให้ใส่ได้ทั้งหมด30ตัวเลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีสัตว์เลี้ยงไม่พอเลยค่ะตัวใหญ่ก็มีแค่9ตัวเองนะคะเราอยากจะใช้ครึ่งนะคะนั่นก็คือตัวใหญ่15ตัวแล้วก็ตัวธรรมดา15ตัวนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราซื้อแพ็คนี้กันเลยนะคะแต่เดี๋ยวขอตัวไปเติมโรบัคแป๊บหนึ่งนะได้มาเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราซื้อแพ็คนี้กันเลยใช้ทั้งหมด 3,200 โลบัคนะคะได้มาแล้วนะคะทุกคนนี่นีออนเองนะคะทั้งหมด10ใบเลยค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดเทรดกันเลยนะคะมาแล้วค่ะทุกคนมาดูซิว่าเขาขายอะไรกันบ้างโอ๊ยบูธนี้ว่างหรือเปล่านะเคมบูธเย่ได้บูธด้านหน้าเลยค่ะโอเคดีมากๆเลยนะแต่แถวนี้ไม่มีสัตว์เลี้ยงฮาร์ดคอร์เลยนะคะเนี่ยขอไปดูอีกด้านหนึ่งก่อนจะพอมีไหมนะสัตว์เลี้ยงฮาร์ดคอร์ไม่มีแล้วค่ะตัวใหญ่ก็ไม่ค่อยมีเปิดขายราคาแพงหน่อยนะคะทุกคนจะมีใครซื้อไหมเนี่ยเฮ้ยมีคนสนใจแล้วเขาอยากจะซื้อหรือเปล่านะสนใจต่อราคาได้นะ1 บิลเลียนได้ยังไงเล่าขาย17 บิลเลียนจะมาต่อ1 บิลเลียนได้ไงล่ะ ทำไมเขาต่อโหดกันจังเลยคะเขาบอกว่าเขาจนมากเลยตอนนี้ใช่เราก็จนเหมือนกันอ้าวมีใครจะพอซื้อได้บ้างหรือเปล่าสักตัวหนึ่งน่ะโอ้สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่เขาสวยเหมือนกันนะคะเนี่ยสนใจก็ต่อราคาได้นะถ้าต่อราคาแล้วเราอาจจะลดให้ด้วยก็ได้มีคนสนใจเยอะเหมือนกันค่ะทุกคนแต่ก็ยังไม่มีใครมาต่อราคาเลยนะคะไม่มีนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนตลาดกันนะคะอุตส่าห์ได้ที่ขายดีๆแล้วเชียวเจอแล้วค่ะห้องของเศรษฐีโอ้โหมีสัตว์เลี้ยงเยอะมากเลยมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนเราต้องเปิดบูธไม่ทันซะแล้วเจ้ายีราฟนี่แย่งต่อหน้าต่อตาเลยนะอ้อยหาบูธอื่นก็ได้นี่นะคะทุกคนได้บูธแล้ววางขายก่อนแต่อดใจเปิดไม่ได้จริงๆนะเนี่ยทำไงดีถ้าเราขายได้สักครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเปิดครึ่งหนึ่งดีไหมคะนี่เดี๋ยวเปิดราคาทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะรู้สึกว่าวันนี้มีเศรษฐียังไงก็มีคนซื้อแน่ๆโอ้โหเยอะเลยค่ะนี่ก็ฮาร์ดคอร์ขายราคาดีเลยค่ะทุกคนนี่ขายยังไม่ได้แต่จะซื้อแล้ว เดี๋ยวเรามาใหม่นะตัวนี้น่าสนใจมากอยากได้ตัวนี้ค่ะทุกคนนี่ซื้ออีกดีกว่า 3.5 บิลเลียนนี่ซื้อเลยขายสัตว์เลี้ยงยังไม่ได้เลยนะคะแต่ว่าซื้อไปแล้วเยอะเลยบูธของเราเนี่ยอยู่ไกลมากเลยค่ะทุกคนนี่เราขายไม่แพงเลยนะคะเป็นราคาตลาดเลยค่ะทุกคนปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะคะทุกคนนี่โอเคค่ะเราซื้อมาเราต้องมีโอกาสได้เปิดบ้างนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาลุ้นสัตว์เลี้ยงนีออนเอ็กตัวใหญ่กันเราจะเปิดแค่ครึ่งเดียวนะคะแล้วเดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งเอาไว้ขายนะคะทุกคนมาเริ่มกันใบแรกกันเลยดีกว่าเปิดใบเดียวก่อน1ขอตัวใหญ่ได้เจ้านีออนด็อกนะคะน่ารักมากๆเลย
ใบต่อไปกันเลยนะคะใบที่2แล้วนะขอตัวใหญ่บ้างโอ้โหได้เจ้าแมวนะคะทุกคนนี่2ตัวเลยนะเจ้าหมากับเจ้าแมวตัวใบที่3ค่ะโอ้โหได้เจ้าแมวมาอีกแล้วค่ะอยากจะได้เจ้านกคู่เหมือนกันนะเนี่ยเอาละใบที่4แล้วนะคะโอ้ยลุ้นมากโอ้โหเจ้าแมวอีกแล้วโอเคค่ะให้โควต้าตัวเองใบสุดท้ายนะคะทุกคนเพราะว่าที่เหลือเราต้องขายอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่มีตังค์ซื้อสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่เอาละโอ้ยเปิดได้ยากมากๆเลยอ่ะดูเหมือนว่าเรายังขายไม่ได้สักใบเลยนะคะทุกคนมาดูตลาดตรงนี้กันค่ะโว้9 บิลเลียนเป็นไปได้ยังไงคะเนี่ยนี่5 บิลเลียนเป็นไปไม่ได้แพงมากนี่ขาย3 บิลเลียนเลยค่ะทุกคนตัวนี้เจ้าเอ็กซ์สล็อตลดราคามาแล้วนี่เหลือแค่65เองค่ะทุกคนตอนนี้โอ้ยปูนี้ว่างเหรอลองเปิดขายดูนะคะเปิดราคาที่15 บิลเลียนดูเผื่อมีคนซื้อนะคะมาซื้อเลยขายไม่แพงคุณคนนี้เขาอยากได้แน่ๆเขามาเกาะขอบบูธเลยค่ะ เขาได้นกคู่ด้วยนะคะเนี่ยดีจังอยากได้ก็ซื้อนะถูกมากแล้วค่ะเรียบร้อยซื้อไปแล้วนะคะใบหนึ่งในราคา15 บิลเลียนค่ะขอบคุณนะวันนี้ขอรับหน้าที่เป็นแม่ค้าสักวันไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ